ไอ้คนเราเคยได้กระทะกระดุนเราไว้ไปกันไอ้คนนี้กัดกัดตัวเก้งเลยนี่เลยต่อร่อยแล้วมันกินตอนใหม่เลยยืนกัดโอ้โหเร่งไม่ว่ามากัดยืนตัวเก้งเลยนะเลยต่อโอ้ยเลยดังไปแล้วกูล่ะอัดกินต้นไม้กินไปลูกกินไปเลยมันกัดเนียนหมดเลยเนาะเอาจริงเอาจริงไปขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วให้นี่เล่นกันล่ะหมันเกี้ยวมันได้นะเลยนู้นขึ้นยืนเลยเลยเล็บตัวนู้นโอ้โหเลยเล็บตัวนู้นไปเลยบูบูไปตามีเล่นกันใช่ไหมไปบูบูไปบูบูมันขึ้นต้นไม้ด้วยโจเนื้อเลยมันไปบูบูขึ้นต้นไม้เลยลูกตัวนี้เต้าตึกเลยบูนี่เหยียวกันดิอะไรยิงพิษเดินกลางต้นไม้ตั้งแต่เหยียวได้ทำสัญลักษณ์เลยก่อนต้นนี้ติ้นของมันปูล่าไม่ยอมกัดต่อไม่ได้ก่อนละดูไม่ลุกไปเลยก่อนละน้องโคล่าโคล่าเราเหยียวเราทิ้งอ่ะเหยียวไหมเหยียวtập con này bu quấn đều đúng phứt lênมันเหยียวtập chính tập lèoไปขึ้นโต๊ะไปเดี๋ยวนะขอเดินเล่นก่อนก็นี่มันดูรอยกัดเรามาดูรอยเล็บนะครับ ถ้าเกิดว่าเข้าไปในป่าแล้วเจอลายแบบนี้นี่ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะว่าเป็นรอยเสือนะครับสังเกตเอาไว้นะถ้าเจอรอยแบบนี้นี่ออกจากพื้นที่ให้ด่วนครับโอเคแค่นี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้มันมองผมอยู่แล้วนู่นมันมองผมอยู่นี่ต่อกันนะมาดูต่อกับน้องโคล่ากินต้นไม้อ่ะโอ้ยอดเลยโคล่ามึงอะไรมันกัดตะนะปกปักอย่างกระลุดแมคโครเลย
ถ้าถามว่ากลัวไหมกลัวดูการกัดของเขาดูมันกัดอะฟังเสียงฟังเสียงดูมันกัดอะนี่ดูร่องรอยมันเป็นหนักเลยมากตัวนี้